งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับนะอยากจะบอกก่อนนะครับว่างานนี้ไม่ใช่งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ของแท้นะครับหรือที่ชอบพูดว่าของแท้ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะฮะเรียกว่าเป็นงานก๊อปปี้ก็ได้แล้วที่ดูแล้วแย่มากเลยก็คือการอัญเชิญพระเกี้ยวโดยเอาพระเกี้ยวขึ้นมาไว้บนรถกอล์ฟทำเอาเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ออกมาอัดคลิปวิพากษ์วิจารณ์กันระงมเลยแหละค่ะคุณผู้ชมจากกรณีการจัดงานประเพณีฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์นะคะที่ทางด้านของอินฟลูเอนเซอร์ส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเหมือนเป็นงานธรรมดาทั่วไปเหมือนเป็นการก๊อปปี้โชว์อะไรแบบนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมอย่างล่าสุดนะคะนะบูมก็เป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ค่ะออกมาอัดคลิปวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันรับไม่ได้นะคะกับกรณีที่นำพระเกี้ยวเนี่ยไปแห่อยู่บนรถกอล์ฟนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามรับชมค่ะกลายมาเป็นกระแสให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์สำหรับการจัดงานฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่าง2สถาบันสำหรับไฮไลท์งานฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์นอกจากการแข่งขันฟุตบอลของนิสิตนักศึกษาปัจจุบันแล้วค่ะก็ยังมีการแสดงของชุมชนและชมรมจากนักศึกษาขบวนพาเหรดของนักศึกษาทั้ง2สถาบันเช่นขบวนพรายสมรสเท่าเทียมขบวนสะท้อนสังคมที่มีป้ายข้อความอาทิเงินไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่างแต่ทุกอย่างซื้อได้ด้วยเงินคนจนมีสิทธิ์ไหมคะการแปลอักษรบนจอ LED ประชดประชันว่าไม่ได้บังคับใครขึ้นแปลอักษรแกอย่าเพิ่งร้อนตัวและที่หลายฝ่ายจับตานั่นก็คือขบวนล้อการเมืองซึ่งปรากฏว่ามีทั้งการเขียนข้อความบนป้ายผ้าเช่นขบวนนี้ไม่มีห้ามพูดถึงมาตรา112สิทธิประกันตัวสิทธิมนุษยชนศาลใครชงประชาชนงงตั้งเพื่อใครกกต.ชงศาลรัฐธรรมนูญยิงพิซซ่าจำลองและมีหน้าตุลาการพร้อมมีรายชื่อม็อบ3นิ้วที่เป็นผู้ต้องหาคดีมาตรา112นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นวางพระเกี้ยวบนหลังคารถกอล์ฟค่ะและนำมาตกแต่งจนทำให้หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งล่าสุดนะบูมอินฟูออกมาอัดคลิปแสดงความคิดเห็นเอาไว้ความตอนหนึ่งว่างานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์อยากจะบอกก่อนว่างานนี้ไม่ใช่งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ของแท้เรียกว่างานก๊อปปี้ก็ได้โดยใช้บารมีบุญเก่าของงานที่จัดการผ่านๆมาเพราะโดยปกติจริงๆแล้วงานประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์จะต้องเป็นตัวสมาคมศิษย์เก่าของทั้ง2สถาบันเป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดงานส่วนจะสลับปีกันไปปีหนึ่งธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพอีกปีหนึ่งเป็นสมาคมศิษย์เก่าฝั่งจุฬาเป็นเจ้าภาพก็ว่ากันไปจะเป็นผู้ดำเนินงานหลักรับผิดชอบงานทั้งหมดที่ออกมาเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราเห็นงานยิ่งใหญ่อลังการใหญ่โตเป็นกระแสสังคมพูดได้ว่าเป็นงานที่ทุกคนจับตาดูแล้วรอคอยชมอันนี้คืองานนั้นส่วนงานนี้ไม่ใช่งานนี้คืองานฟุตบอล3กีบพูดอย่างนี้เลยแล้วกันก่อนที่ทุกท่านจะไปบ่นด่าเกี่ยวกับงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับนะอยากจะบอกก่อนนะครับว่างานนี้ไม่ใช่งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ของแท้นะครับหรือที่ชอบพูดว่าของแท้ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะฮะเรียกว่าเป็นงานก๊อปปี้ก็ได้โดยใช้บารมีบุญเก่าของงานที่จัดกันผ่านๆมาเพราะโดยปกติจริงๆแล้วงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์จะต้องเป็นตัวสมาคมศิษย์เก่าของทั้ง2สถาบันเป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดงานส่วนจะสลับปีกันไปปีหนึ่งธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพอีกปีหนึ่งเป็นสมาคมศิษย์เก่าฝั่งจุฬาเป็นเจ้าภาพก็ว่ากันไปจะเป็นผู้ดำเนินงานหลักนะครับรับผิดชอบงานทั้งหมดที่จะออกมาเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราเห็นงานยิ่งใหญ่อลังการใหญ่โตแล้วก็สามารถเรียกว่าอะไรเป็นกระแสสังคมได้พูดได้ว่าเป็นงานที่ทุกคนจับตาดูแล้วรอคอยชมเนี่ยอันนั้นคืองานนั้นส่วนงานนี้ไม่ใช่เลยงานนี้คืองานฟุตบอล3กีบพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะอะไรคุณดูสิกระบวนพาเหรดก็ง่อยป้ายผ้าก็เขียนเหมือนเด็กเขียนสแตนเชียร์ก็ไม่มีนักศึกษาขึ้นใช้จอ LED แทนคนบนสแตนเชียร์น้อยกว่าคนเดินขบวนพาเหรดทั้งที่ขบวนพาเหรดก็ดูโล่งหลงเหลงมากผมไม่แน่ใจเลยนะว่า
ความรับรู้ของผู้ร่วมสถาบันคือนักศึกษาปัจจุบันเนี่ยให้ความสนใจหรือเปล่าเพราะดูเหมือนเป็นงานเล็กกว่างานฟุตบอลเด็กมัธยมอีกนะครับงานฟุตบอลจตุรมิตรจัดได้ยิ่งใหญ่และดูดีกว่าเยอะมากนอกจากนี้นะบูมยังกล่าวได้ว่าแล้วที่ดูแล้วแย่มากๆเลยก็คือการอัญเชิญพระเกี้ยวโดยเอาพระเกี้ยวขึ้นมาไว้บนรถกอล์ฟและบนรถกอล์ฟก็ตกแต่งผมว่างานบวชรถแห่งานบวชยังอลังการกว่าจริงๆแล้วถ้าพยายามด้อยค่าสถาบันกันขนาดนี้พยายามด้อยค่าตราพระเกี้ยวไม่อยากจะใช้ตราพระเกี้ยวเลยที่ดินทั้งหมดของจุฬาที่มีอยู่ที่ไปไล่ฟ้องขับไล่อุเทนที่ไปเปลี่ยนแปลง3ย่านมาเป็นคอมเพล็กซ์ทำเป็นคอนโดทำเป็นอาคารสำนักงานให้เช่ามูลค่านับหมื่นนับแสนล้านแม้กระทั่งที่ตั้งสถาบันของท่านเองแนะนำให้คืนกลับสถาบันไปเลยเพราะท่านมีทุกวันนี้อยู่ได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์อุดหนุนจุนเจือค้ำจุนท่านอยู่งานนี้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ตัวตึงทั้งหลายก็ไม่ยอมเลยค่ะคุณผู้ชมได้ออกมาอัดคลิปแสดงความคิดเห็นนะคะว่างานประเพณีฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์ที่เราเห็นนั้นเหมือนกับเป็นการทำงานแบบก๊อปปี้โชว์ให้ผ่านๆไปนะคะไม่มีความขลังนะคะหรือว่ามีอุดมการณ์ทางการเมืองอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะเพราะว่าจากที่เราเห็นนะคะที่มีการขบวนล้อการเมืองต่างๆก็ไปหยิบยกบอกว่าขบวนนี้สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของมาตรา 112 ได้และคุณผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ